ใช้หลักพุทธธรรมเป็นแนวทางในการตัดสินใจชีวิตสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้อยากชวนทุกท่านมาพิจารณาเรื่องใกล้ตัวมากแต่มีผลต่อชีวิตอย่างลึกซึ้งนั่นคือการตัดสินใจชีวิตของเราทุกคนล้วนประกอบขึ้นจากการตัดสินใจเล็กๆและใหญ่ๆจะเรียนอะไรทำงานแบบไหนคบใครเลือกทางไหนเดินหน้าหรือถอยหลังบางครั้งเราตัดสินใจถูกชีวิตก็เบาสบายแต่บางครั้งตัดสินใจผิดก็พาใจทุกข์ไปนานแสนนานคำถามคือเราจะตัดสินใจอย่างไรให้ชีวิตไม่หลงทางและไม่สร้างทุกข์ซ้ำๆพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหนีปัญหาแต่สอนวิธีคิดและวิธีดูใจเพื่อให้เราตัดสินใจอย่างมีปัญญา 1. เริ่มต้นที่สติก่อนตัดสินใจหลักพุทธธรรมข้อแรกที่สำคัญมากคือสติหลายครั้งที่เราตัดสินใจผิดไม่ใช่เพราะเราโง่แต่เพราะเรารีบและถูกอารมณ์ลากไปโกรธพูดแรงโลภเลือกทางลัดกลัวไม่กล้าทำสิ่งที่ควรทำพระพุทธเจ้าตรัสว่าสติเป็นเครื่องรักษาจิตก่อนตัดสินใจเรื่องใดขอให้หยุดสักครู่หายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่าตอนนี้ใจเรากำลังอยู่ในอารมณ์อะไรถ้าใจยังฟุ้งยังร้อนยังอยากเอาชนะขออย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะการตัดสินใจจากอารมณ์มักพาไปสู่ผลที่ต้องแก้ทีหลัง 2. ใช้เหตุและผลแทนความเคยชินพุทธธรรมเน้นเรื่องปฏิจจสมุปบาทคือทุกสิ่งเกิดจากเหตุเมื่อมีเหตุผลย่อมเกิดก่อนตัดสินใจลองถามตัวเอง3ข้อ 1. ถ้าทำแบบนี้เหตุคืออะไร 2. ผลที่จะตามมาระยะสั้นและระยะยาวคืออะไร 3. ผลนั้นจะนำไปสู่ความทุกข์หรือความเบาใจหลายคนเลือกเพราะคนอื่นก็ทำกลัวไม่เหมือนคนอื่นเคยทำแบบนี้มาตลอดแต่พระพุทธเจ้าไม่สอนให้เชื่อตามกันไปทรงสอนให้พิจารณาด้วยปัญญาของตนเอง 3. ใช้หลักกุศลอกุศลเป็นเข็มทิศการตัดสินใจที่ดีในพุทธศาสนาไม่ใช่แค่ได้หรือเสียแต่คือจิตใจเป็นอย่างไรลองถามตัวเองว่าการตัดสินใจนี้ทำให้โลภโกรธหลงมากขึ้นหรือไม่หรือทำให้เกิดเมตตาสงบและรู้เท่าทันมากขึ้นถ้าการตัดสินใจนั้นทำให้ใจหนักอึดอัดต้องโกหกต้องเบียดเบียนแม้จะได้ประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ที่ไม่ยั่งยืนแต่ถ้าตัดสินใจแล้วใจโปร่งโล่งไม่ต้องหลบไม่ต้องกลัวนั่นคือทางของกุศล 4. มองด้วยทางสายกลางพระพุทธเจ้าสอนมัชฌิมาปฏิปทาไม่ตึงไม่หย่อนบางคนคิดมากเกินไปจนไม่กล้าตัดสินใจบางคนใจร้อนเกินไปจนไม่ทันคิดทางสายกลางคือคิดให้รอบคอบแต่ไม่ผัดวันประกันพรุ่งกล้าตัดสินใจแต่พร้อมรับผลด้วยใจที่ไม่โทษใคร 5. ยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิตแม้เราจะใช้ปัญญาเต็มที่ก็ไม่มีใครรับประกันว่าทุกการตัดสินใจจะสมบูรณ์แบบพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอนิจจังทุกอย่างไม่แน่นอนสิ่งสำคัญไม่ใช่ตัดสินใจแล้วต้องไม่ผิดพลาดแต่คือตัดสินใจแล้วเรียนรู้เติบโตและไม่ซ้ำเติมตัวเองถ้าพลาดก็รู้ถ้าผิดก็แก้โดยไม่จมอยู่กับความรู้สึกผิดดังนั้นการใช้พุทธธรรมเป็นแนวทางในการตัดสินใจในชีวิตไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่เริ่มได้ตั้งแต่การหยุดคิดก่อนพูดการเลือกทางที่ไม่เบียดเบียนใจตนเองและผู้อื่นและการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะของการกระทำขอให้ทุกท่านลองนำหลักนี้ไปใช้ทีละเรื่องทีละวันแล้วจะพบว่าแม้ชีวิตยังมีปัญหาแต่ใจเราจะไม่หลงทางขอให้ทุกท่านตัดสินใจด้วยสติเดินชีวิตด้วยปัญญาและพบความสงบที่แท้จริงในใจตนเองสาธุ